เส้นทางของตัดมาดอดูเหมือนจะมาถึงทางตันนะครับเพราะล่าสุดนั้นกองทัพประชาชนสามารถรุกคืบพื้นที่ในการแย่งชิงดินแดนมาได้เรื่อยๆสงครามครั้งนี้จะเป็นการอวสานของกองทัพเมียนมาหรือว่าการเจรจานั้นจะเกิดขึ้นก่อนประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าตามรายงานจากสำนักข่าวอิราวดีเนี่ยรายงานมาว่าเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีการประชุมสภาของรัฐชินโดยวาระนั้นสำคัญมากครับนั่นคือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ของชาวชินขึ้นมาโดยเปลี่ยนชื่อในรัฐธรรมนูญจากชินสเตทเป็นชินแลนด์โดยเนื้อหาของการประชุมนั้นวางไว้ตั้งแต่การมีธงชาติการกำหนดภาษาราชการสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือในรัฐธรรมนูญนั้นไม่มีส่วนใดที่สอดคล้องกับกฎหมายของรัฐบาลกลางแห่งสหภาพเมียนมาเลยเรื่องนี้น่าสังเกตนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจส่งสัญญาณให้เห็นถึงการแบ่งแยกดินแดนได้เลย